ในยามสายภายในหมู่บ้านเสียงย่ำเท้าด้วยความเร่งรีบดังมาแต่ไกลเงาล่างอันเลือนลางสะท้อนกับพยับแดดทำให้ยังไม่สามารถจำแนกได้ว่าเป็นผู้ใดแต่หากเพ่งพิจารณาดีๆนับว่าเป็นคนคุ้นเคยที่พลานแจ้งนั้นรู้จักเป็นอย่างดีพลานแจ้งอยู่ไหมเสียงผู้ใหญ่ตะโกนก้องในน้ำเสียงเจือด้วยความรีบร้อนทำให้พลานแจ้งสัมผัสได้ทันทีว่าต้องมีเรื่องด่วนอะไรแน่ๆเมื่อคิดได้ดังนั้นพลานแจ้งก็รีบออกตัววิ่งไปอีกทางในทันทีพลานแจ้งไม่อยู่จ้ะผู้ใหญ่มาวันหลังเถอะเฮ้ยก็เองไม่ใช่เหรอวะพลานแจ้งแล้วนั่นเองจะรีบวิ่งไปไหนวะผู้ใหญ่บ้านตะโกนถามพร้อมกับรีบวิ่งตามพลานแจ้งไปติดๆก็รีบวิ่งหนีผู้ใหญ่นั่นแหละมาหาข้าแต่ละทีเอาแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้บ้าไอ้นี่ก็นี่มันชื่อเรื่องพลานแจ้งจะให้ข้าไปเรียกหาพลานบุญหรือยังไงพลานแจ้งแม้จะวิ่งเต็มฝีเท้าแล้วแต่ก็ยังถูกผู้ใหญ่ตามมาติดๆจึงเห็นว่าไม่มีทางสลัดหลุดได้เลยค่อยๆผ่อนฝีเท้าลงจนกระทั่งหยุดวิ่งเพราะทรงผมลู่ลมนั่นใช่ไหมที่ทำให้ผู้ใหญ่วิ่งเร็วนักเอ้าข้าไม่หนีแล้วมีอะไรก็ว่ามาน้อยไอ้พลานแจ้งเอ็งอย่ามาบูลลี่ทรงผมข้านะเว้ยนี่เขาเรียกว่าชโดตีแปลงเป็นทรงผมโบราณข้าเลยอนุรักษ์เอาไว้ที่ข้ามาหาเองน่ะก็เพราะผู้ใหญ่บ้านยังพูดไม่ทันจบประโยคจู่ๆบรรยากาศภายในหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปเมฆดำทะมึนค่อยๆลอยเคลื่อนเข้ามาอย่างแผ่วเบาจนบดบังแสงอาทิตย์เสียสิ้นไอหมอกไหลออกมาจากพื้นดินเป็นสายดูราวกับแม่น้ำแห่งความตายผุดออกมาตามมาด้วยร่างของชายชุดดำที่รอบๆกายลายล้อมไปด้วยความกดดันจากแรงอาถรรพ์แล้วชายคนนั้นก็พูดขึ้นแทนผู้ใหญ่บ้านว่าข้าอาจารย์ฤทธิ์ต้องการพลานนำทางเข้าป่าเพื่อไปหาว่านางโพรงมาทำยาหลานแจ้งได้ยินดังนั้นก็ถึงกับต้องชะงักไปเพราะตนเคยได้ยินมาว่านางโพรงนั้นไม่ใช่ว่าจะพลีออกมากันได้ง่ายๆมันต้องถูกกระทำโดยผู้มีวิชาอาคมบวกกับเลิกหามยามดีเท่านั้นถึงจะพลีออกมาได้หาไม่แล้วจะต้องโดนอาถรรพ์ของว่านและของป่าแน่นอนจึงตัดสินใจได้ไม่ยากเลยว่าไม่ควรรับงานอันตรายเช่นนี้แต่พอหันไปมองผู้ใหญ่บ้านหลานแจ้งก็ต้องใจอ่อนเพราะตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังยกมือไหว้ขอร้องอ้อนวอนให้ตนรับงานในครั้งนี้จึงทำให้พลานแจ้งยากที่จะปฏิเสธลงเฮ้ยผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่แต่ละมื้อแต่ละเดย์หาแต่เรื่องมาให้ข้าไม่มีเว้นวางกันเลยเลยเข้าไปในป่าดงดิบที่พืชพันธุ์ธรรมชาติสัตว์ป่าต่างๆล้วนแปลกตาและยังคงความอุดมสมบูรณ์เหตุเพราะไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่แต่ในขณะเดียวกันธรรมชาติเหล่านั้นก็แฝงอันตรายเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเป็นที่มาว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ผู้ที่ชำนาญไพรในการนำทางครั้งนี้ซึ่งพลานแจ้งเองก็นับเป็นตัวเลือกในลำดับต้นๆแต่แล้วพลานแจ้งก็ต้องหยุดลงพร้อมกับมองไปรอบๆเพราะจู่ๆก็มีเสียงกิ่งไม้หักดังก้องมาแต่ไกลพร้อมกับเสียงร้องคำรามดังขึ้นเสือมันอยู่แถวๆนี้ระวังตัวไว้พลานแจ้งถือปืนกระชับแน่นเตรียมพร้อมยิงทันทีหากเสือกระโจนเข้ามาส่วนอาจารย์ฤทธิ์ก็ยืนกอดอกหลบอยู่ด้านหลังพลานแจ้งแต่ถ้าดูจากใบหน้าและท่าทีของอาจารย์ฤทธิ์แล้วนั้นกลับไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อเจ้าสัตว์ป่านี้เลยแล้วอาจารย์ฤทธิ์ก็หลับตาลงทำปากขมุบขมิบพร้อมกับส่งเสียงงึมงำเบาๆทันใดนั้นที่มือของอาจารย์ฤทธิ์ก็มีเปลวไฟลุกท่วมขึ้นมาทำเอาพลานแจ้งถึงกับสะดุ้งตกใจเฮ้ยไฟท่านทำอะไรนะช่วงนี้ทางการเขาห้ามเผาค่า PM 2.5 มันสูง
อาจารย์ฤทธิ์หันมามองหน้าพลานแจ้งด้วยสายตาดูถูกจากนั้นก็ซัดลูกไฟในมือออกไปแล้วลูกไฟนั้นก็พุ่งเข้าไปปะทะกับต้นไม้เสียงดังโครมใหญ่ทำให้เสือโคร่งที่หมอบหลบอยู่ตรงนั้นตกใจจนต้องกระโจนออกมาพร้อมที่จะวิ่งหนีเข้าป่า คิดว่าจะหนีข้าพ้นเหรอ ทันใดนั้นที่มือของอาจารย์ฤทธิ์ก็มีเปลวไฟลุกท่วมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ในคราวนี้มันกลับลุกท่วมขึ้นมาจากมือทั้งสองข้างแล้วอาจารย์ฤทธิ์ก็เคลื่อนลูกไฟทั้งสองนั้นไปที่เสือโคร่งที่กำลังวิ่งหนีด้วยความตกใจอีกที ฮ่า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 ทีนี้ก็เสร็จข้าละไอ้เสือปลายแถว เดี๋ยวหยุดก่อนเสียงตะโกนของพลานแจ้งไม่สามารถที่จะหยุดการกระทำของอาจารย์ฤทธิ์ได้ทำให้พลานแจ้งต้องหยิบกระสุนพิเศษขึ้นมาบรรจุพร้อมกับเสกคาถาก่อนที่จะยิงออกไปนะโมพุทธายะกระสุนพิเศษของพลานแจ้งวิ่งทะลุลังเพลิงออกมาด้วยความรวดเร็ววิถีกระสุนที่พุ่งออกมานี้กลับไม่เป็นเส้นตรงเหมือนกับกระสุนปกติทั่วไปแต่กลับเลี้ยวรถคดเคี้ยวลบลีกิ่งไม้ต้นไม้จนกระทั่งพุ่งเข้าไปใส่ลูกไฟของอาจารย์ฤทธิ์เสียงดังปังสนั่นลูกไฟของอาจารย์ฤทธิ์แตกกระจายทำให้เสือโคร่งตัวนั้นหลุดรอดจากการถูกทำร้ายไปได้ กระสุนกดเอ็งมาขวางข้าทำไม พลานแจ้งจ่อปืนไปที่อาจารย์ฤทธิ์แล้วก็จ้องไปที่ใบหน้าและดวงตาสีเหล็กคู่นั้นแต่อาจารย์ฤทธิ์เองก็ไม่ได้เกรงกลัวสีหน้าเอาเรื่องของพลานแจ้งเช่นกันจึงจ้องมองกลับพร้อมกับกวักมือให้เข้ามาอย่างคนที่พร้อมจะมีเรื่องแต่แล้วพลานแจ้งก็ค่อยๆลดปืนลงสีหน้าผ่อนคลายขึ้นก่อนที่จะตอบอาจารย์ฤทธิ์ไปว่าเสือตัวนั้นน่ะมันกำลังท้องอยู่นักเลงพลายอย่างข้าจะไม่ทำร้ายมันและจะไม่ให้ใครทำร้ายมันด้วยพูดจบพลานแจ้งก็เดินถือปืนนำหน้าเข้าป่าไปส่วนอาจารย์ฤทธิ์ก็มองด้วยสายตาดูถูกแล้วก็เดินตามพลานแจ้งไปอย่างไม่มีทางเลือกหลังจากเดินทางกลับมาได้ระยะหนึ่งป่าก็เริ่มมืดขึ้นพลานแจ้งจึงตัดสินใจหยุดพักบริเวณนั้นและเช่นเคยพลานแจ้งเลือกที่จะสร้างห้างขึ้นมาเพื่อพักอาศัยและยิ่งเป็นป่าแห่งนี้ด้วยแล้วความปลอดภัยถือว่าต้องมาเป็นอันดับหนึ่งท่านขึ้นมาได้แล้วเดี๋ยวมืดค่ำไปมันจะขึ้นมาลำบากแถวนี้สัตว์ร้ายยิ่งชุกชุมอยู่ด้วยแต่อาจารย์ฤทธิ์ก็ไม่ได้สนใจคำเชื้อเชิญนั้นกลับเลือกที่จะนั่งก่อกองไฟอยู่ข้างล่างห้างนั้นแทนแล้วเวลาก็ล่วงเลยมาถึงยามดึกแต่พลานแจ้งก็ยังคงไม่นอนและคอยเฝ้าระวังรอบๆห้างตามหน้าที่ที่ตนได้รับมาไม่นานนักจู่ๆป่าก็เงียบสงัดลงทันทีเสียงจิ้งหรีดกบเขียดพากันหยุดลงพร้อมกันพลานแจ้งจึงรีบตะโกนบอกอาจารย์ฤทธิ์ที่อยู่ด้านล่างว่าระวังตัวด้วยป่ากำลังเตือนอะไรพวกเราพูดไม่ทันขาดคำเสียงสุนัขป่าก็หอนขึ้นมาทันทีแล้วกระแสลมที่ไม่มีที่มาก็พัดเอาไฟของอาจารย์ฤทธิ์ที่ก่อเอาไว้สั่นไหวอาจารย์ฤทธิ์ลืมตาออกมาจากสมาธิในทันทีพร้อมกับหัวเราะเบาเอ็งเล่นผิดคนแล้ว เบื้องหน้าของอาจารย์ฤทธิ์นั้นกลับปรากฏร่างที่ไร้เนื้อหนังขึ้นมามันจ้องมองมาทางอาจารย์ฤทธิ์พร้อมกับค่อยๆคลานเข้ามาพลานแจ้งเห็นดังนั้นจึงรีบบรรจุกระสุนเสกพร้อมกับเล็งไปที่ผีโครงกระดูกตนนั้นแต่อาจารย์ฤทธิ์ก็ตะโกนลั่นบอกกับพลานแจ้งว่าเอ็งไม่ต้องยุ่งปล่อยให้มันเข้ามาไอ้สัมภเวสีสวะชั้นต่ำแบบนี้ไม่ขนามือข้าหรอก หนุ่มนะหนุ่มนะหนุ่มนะโอมนะมหะคะปะสะมะคะพะหะมะหะปะทะสะจงออกมาหุ่นพยนต์ข้าจากนั้นอาจารย์ฤทธิ์
ก็โยนหุ่นพยนต์ของตนเข้าไปในกองไฟแล้วก็กำหนดจิตเพ่งกสิณไฟลงไปในกองไฟนั้นด้วยอิทธิฤทธิ์ของมนต์ดำจึงทำให้เปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวในทันทีจากนั้นร่างของชายร่างกำยำก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากกองไฟนั้นพร้อมกับคุกเข่ารอรับคำสั่งจากอาจารย์ฤทธิ์ มึงไม่จัดการมันให้กู อย่าให้มันได้ผุดได้เกิดอีก ขอรับอาจารย์หุ่นพยนต์ยืนในท่ากระตือรือร้นความมืดถูกฝ่าโดยแสงสลัวจากดวงจันทร์ที่ค่อยๆทอแสงลงมาบนพื้นดินที่เปียกชื้นทันใดนั้นผีโครงกระดูกก็ปรากฏขึ้นในเงามืดมันกระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยท่าทางดุดันส่วนหุ่นพยนต์เองก็หันไปเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างไม่เกรงกลัวเช่นกันแล้วหุ่นพยนต์ก็เคลื่อนที่เข้าไปข้างหน้าและยกขาขึ้นกระทืบพื้นอย่างแรงทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนจนผีโครงกระดูกไม่อาจยืนหยัดอยู่ได้จนต้องล้มลงไปผีโครงกระดูกพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ไม่สามารถขยับได้มันจึงถูกทับถมด้วยแรงกระทืบจากหุ่นพยนต์อีกหลายครั้งในที่สุดผีโครงกระดูกก็ไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไปต้องพ่ายแพ้ให้กับหุ่นพยนต์ของอาจารย์ฤทธิ์ กระจอกวะ เราเดินทางกันเลยดีกว่าพลานแจ้ง ข้ากำลังคันไม้คันมือเลย ถ้าคันขนาดนั้นข้ามียาซีม่าติดมาด้วยท่านจะเอาไปใช้ก่อนก็ได้นะ แล้วทั้งสองก็เดินทางต่อโดยไม่รอให้ลุ่งสางซึ่งถือว่าเสี่ยงอันตรายมากเพราะในยามค่ำคืนป่าดงดิบนั้นจะกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายถ้าไม่ได้นายพรานที่ชำนาญป่าจริงๆเป็นผู้นำทางแล้วล่ะก็ยากนักที่จะผ่านป่าแห่งนี้ไปได้เอาละถึงแล้วนั่นไงว่านางโพรงที่ท่านอยากได้พรานแจ้งชี้มือไปยังโคนต้นไม้ใหญ่ที่มีไม้แปลกตาขึ้นอยู่อาจารย์ฤทธิ์เห็นดังนั้นก็สะแยะยิ้มขึ้นมาในทันที ในที่สุดข้าก็เจอจนได้ มาอยู่กับข้าซะดีๆ อาจารย์ฤทธิ์บรรจงนั่งลงขัดสมาธิสองมือพนมแน่นดวงตาจ้องเขม็งไปที่ต้นว่านนางโพรงส่วนปากก็ท่องคาถาที่ใช้สำหรับพลีว่านทันใดนั้นแสงสว่างก็เลืองลองออกมาจากต้นว่านทำให้ป่าบริเวณนั้นสว่างขึ้นมาด้วยสำเร็จแล้วเท่านี้ข้าก็ได้ว่านนางโพรงไว้ในครอบครอง ในตอนนี้เบื้องหน้าของอาจารย์ฤทธิ์ก็ปรากฏหญิงสาวนางหนึ่งยืนสงบนิ่งอยู่แต่ทว่าสีหน้านั้นกลับเต็มไปด้วยความเศร้าหมองและที่เด่นชัดไปกว่านั้นก็คือบริเวณหน้าท้องของเธอนั้นกลับนูนออกมาเหมือนกับกำลังตั้งครรภ์อยู่ เฮ้ยท้องด้วยงั้นเหรอวิเศษไปเลยได้มาทั้งแม่ทั้งลูกข้านี่มันช่างโชคดีจริงๆ ทันใดนั้นอาจารย์ฤทธิ์ก็เสกเชือกอาคมขึ้นมาจากอากาศแล้วก็โยนไปที่นางโพรงแล้วเชือกนั้นก็พุ่งเข้าไปพันรัดแน่นที่ตัวของนางโพรงโดยอัตโนมัติเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นมาในทันทีนางโพรงพยายามดิ้นทุรนทุรายแต่ก็ไม่สามารถหลุดออกมาจากเชือกอาคมเส้นนั้นได้อีนางโพรงตามข้ากลับไปดีๆอย่าขัดขืนไม่งั้นมึงได้เจ็บตัวอีกแน่เสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัดแน่นอนว่ามันต้องเป็นเสียงปืนของพลานแจ้งอาจารย์ฤทธิ์จึงรีบหันหน้ากลับไปดูก็พบว่าพลานแจ้งนั้นกำลังจ่อปืนมาที่ตนข้าเคยบอกแล้วใช่ไหมว่านักเลงพายแบบข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายสิ่งทั้งหลายในป่าในขณะที่กำลังท้องอยู่ไอ้พลานแกมึงกล้ามาขวางทางกูเหรอจงออกมาลายพยนต์ของข้าทันใดนั้นร่างอันกำยำดำทะมึนก็พุดขึ้นมาจากพื้นดินพร้อมกับขู่คำรามกล้องแล้วก็พุ่งมาใส่พรานแจ้งในทันทีแต่พรานแจ้งก็ยกปืนขึ้นพาดบ่าแล้วก็ยิงสวนออกไปด้วยกระสุนเศษ
โดยไม่หันไปมองเลยแม้แต่น้อยร่างของพลายพยนต์ที่โดนกระสุนเซเข้าไปเต็มๆแข็งชะงักค้างอยู่อย่างนั้นแล้วร่างก็ค่อยๆสลายไปในความมืด น้อยมึงอย่าเพิ่งดีใจไปนี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้น อาจารย์ฤทธิ์ระเบิดพลังจิตที่เก็บงำมาไว้มานานออกมาจนถึงขีดสุดความมุ่งมั่นในสายตาของเขาแน่วแน่ประดุจเปลวไฟมือทั้งสองเปล่งสีแดงฉานก่อนจะลุกไหม้ด้วยเพลิงแห่งอาคมโบราณอันร้อนแรงสะท้อนถึงพลังที่ไม่มีผู้ใดต้านทานได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเข้ามาเฮ้ย พลานแจ้งไม่รอช้ากระโดดขึ้นสูงแล้วก็ถีบอาจารย์ฤทธิ์เข้าไปเต็มแรงทำให้ร่างของอาจารย์ฤทธิ์ที่ตั้งตัวไม่ทันถูกผลักกระเด็นไปชนกับต้นไม้ใหญ่ทิ้งร่างแน่นิ่งนอนอยู่กับพื้นสายตาว่างเปล่าไม่ขยับขยื่นอ้าวข้าไม่ได้ฉวยโอกาสนะก็ดันบอกให้เข้าไปได้เลยข้าก็เลยจัดเต็มนะสิจากนั้นพลานแจ้งจึงใช้มีดหมออาคมอันคมกริบตัดเชือกอาคมเส้นนั้นออกก่อนที่จะปล่อยให้นางโพลงที่กำลังตั้งท้องเป็นอิสระไม่นานแสงแรกแห่งตะวันก็เริ่มส่องกระทบผืนป่าพลานแจ้งจะเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านโดยไม่หันกลับมามองร่างอันไร้สติของอาจารย์ฤทธิ์หลังจากนั้นไม่นานอาจารย์ฤทธิ์ก็ฟื้นขึ้นมาเขามองไปรอบๆก็เห็นแต่ต้นไม้หนาแน่นเหมือนเดิมร่างกายยังคงเจ็บปวดจากการถูกโจมตีอาจารย์ฤทธิ์จึงเริ่มเดินไปเรื่อยๆพยายามหาทางออกจากป่าดงดิบแห่งนี้แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเขาก็ไม่สามารถหาทางออกได้เลยและความจริงที่เจ็บปวดก็คือเขาจะไม่มีวันหาทางออกจากป่าแห่งนี้ไปได้